วกจะส่งกันบ้านนะพอหลวงพ่อมานั่งนะมีความรู้สึกเหมือนนักโทษก็เลยจะถูกประหารโดยเฉพาะเบอร์7ใกล้เวลาขึ้นเขียงรู้สึกกลัวอะไรนักหนาเรียนธรรมะอยู่กับครูบาอาจารย์ไม่ต้องกลัวพร่ำเพรื่อครูบาอาจารย์ไม่ได้โหดร้ายอะไรมีแต่ความเมตตาอยากให้เราดีเวลาเราอยากให้คนดีก็มีวิธีการหลากหลายบางคนก็ประคบประงมให้น้ำให้ขนมให้อะไรอย่างนี้บางคนต้องลงไม่เลียวที่จริงแล้วใจครูบาอาจารย์เสมอกันไม่ว่ารักคนนี้เกลียดคนนี้อะไรแต่การปฏิบัติต่อแต่ละคนไม่ได้เหมือนกันพื้นฐานจิตใจเสมอกันเท่าเทียมกันแต่การปฏิบัติบางคนก็ต้องแบบนี้บางคนก็ต้องสอนแบบนี้แล้วคนที่อดทนได้สุดท้ายก็จะได้ดีสิ่งที่สำคัญคือเรียนเราต้องเอาไปทำไม่ต้องตั้งอกตั้งใจปฏิบัติจริงๆธรรมะของพระพุทธเจ้านะเป็นวิริยะวาทีต้องมีความเพียรเป็นกรรมวาทีเชื่อเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรมไม่งมงายนะเป็นกิริยาวาทีนะสามัญลักษณะพระพุทธเจ้าตรัสรู้มานะท่านเป็นพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานทำไมท่านเป็นพุทธะนะต้องเรียกตัวเองพุทธะพุทธะท่านตรัสรู้มาเพื่อสู้กับความไม่รู้ในโลกนั้นมันเต็มไปด้วยความไม่รู้พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสรู้ขึ้นมาประกาศธรรมะเพื่อสร้างคนให้รู้ขึ้นมาคนไม่รู้เขาก็ไม่ได้ชั่วทุกคนนะเดี๋ยวเขาไม่รู้เส้นทางไม่รู้ตั้งแต่ว่าชีวิตเกิดมาทำอะไรคนส่วนใหญ่ก็เกิดมาแล้วก็แล้วกันไม่รู้ว่าเกิดมาทำอะไรก็เที่ยวเอาอย่างคนอื่นเขาเรียนหนังสือก็เรียนเขาทำงานก็ทำเขามีครอบครัวก็มีตามๆกันไปสุดท้ายก็ตายไปอย่างว่างเปล่าไม่ได้คุณงามความดีอะไรติดเนื้อติดตัวไปเท่าไหร่ไม่รู้เป้าหมายของชีวิตนี่บางคนก็รู้นะฉลาดขึ้นมาชีวิตเรามันไม่ควรจะทุกข์นะควรจะมีความสุขเป้าหมายแรกเลยพวกแรกไม่มีเป้าหมายนะพวกที่สองเนี่ยมีเป้าหมายต้องการความสุขอะไรที่จะนำความสุขมาให้การได้สัมผัสกับสิ่งที่ชอบอกชอบใจจะมีความสุขก็เลยเที่ยวแสวงหารูปที่น่าพอใจแสวงหากลิ่นหารสหาสัมผัสที่น่าพอใจหาเรื่องราวอะไรสนุกสนานเพลิดเพลินมีความสุขทางจิตใจไปให้จิตใจมีความสุข
พวกนี้แสวงหาความสุขคนในโลกส่วนใหญ่มันมาได้แค่เนี้ยดิ้นรนหาความสุขไปตลอดชีวิตคิดว่าถ้ามีอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าไม่มีอย่างนี้ถ้าไม่เป็นอย่างนี้แล้วจะมีความสุขก็เกิดการดิ้นรนให้ได้สิ่งที่พอใจดิ้นรนหนีจากสิ่งที่ไม่พอใจชีวิตเหน็ดเหนื่อยลำบากยากแค้นมากมายหวังว่าจะได้ความสุขถ้าเราพิจารณาดูนะชีวิตเรามีความสุขตรงไหนช่วงไหนของชีวิตมีความสุขตอนเด็กๆไม่มีภาระต้องทำมาหากินเด็กเล็กๆมีความสุขไหมทำอะไรก็ไม่ได้ด้วยตัวเองถูกควบคุมถูกบังคับอยากไปวิ่งเล่นฝนตกอยากไปวิ่งเล่นน้ำฝนอะไรทำไม่ได้ถูกควบคุมมากไม่ต้องทำมาหากินอะไรแต่ไม่มีอิสระเลยถูกผู้ใหญ่บังคับตลอดเวลาโตขึ้นมาหน่อยนะตอนเล็กๆก็คิดว่าถ้าโตแล้วคงมีความสุขโตขึ้นมาต้องไปเรียนหนังสือเวลาเรียนหนังสือบางวิชาที่เราชอบเราก็มีความสุขบางวิชาที่ไม่ชอบก็มีความทุกข์เราก็กะเดี๋ยวเรียนหนังสือจบแล้วคงจะดีไปทำมาหากินได้ด้วยตัวเองน่าจะมีความสุขล่ะชีวิตตอนเรียนหนังสือนี่แหมมันเหน็ดเหนื่อยจะสอบได้สอบไม่ได้บางคนสอบได้เฉยๆไม่พอต้องได้เกียรตินิยมต้องได้เหรียญทองอะไรมีหลานหลวงพ่อคนหนึ่งนะหลานคุณแม่นั่นแหละเรียนหมอศิริราชไม่ได้ที่หนึ่งวิชาหนึ่งนะร้องไห้เลยได้ทุกวิชาไม่ได้ไปหนึ่งวิชาทุกนะชีวิตนี้ทุกเหลือเกินก็น่าขำขณะที่บางคนถ้าสอบผ่านได้ก็มีความสุขแล้วคนหนึ่งถ้าไม่ได้เหรียญทองนะมีความทุกข์แต่รวมความนะไปเรียนหนังสืออยู่ก็ไม่ได้มีความสุขนะไม่มีเวลาถูกใช้ไปเพื่อการเรียนไม่ได้ทำสิ่งที่อยากจะทำเท่าไหร่ก็คิดต่ออีกนะว่าเรียนจบแล้วทำมาหากินได้ด้วยตัวเองแล้วจะมีความสุขพอจบมาต้องทำมาหากินจริงโอ้โหชีวิตนี้ต้องต่อสู้หนักหน่วงเหลือเกินมีเงินใช้มากขึ้นทำมาหากินได้ด้วยตัวเองมีอิสระมากขึ้นแต่ไม่มีเวลาเกือบทั้งหมดถูกใช้ไปทำงานก็คิดนะรีไทร์ไปแล้วเมื่อไหร่ก็คงมีความสุขตอนนี้ทำงานเก็บเงินไปพอแก่นะรีไทร์ออกไปมีปัญหาสุขภาพแล้วสุดท้ายนะป่วยหนักคิดว่าเมื่อไหร่หายป่วยก็จะมีความสุขก็ป่วยหนักจริงๆนะทรมานมากๆคิดถ้าตายซะได้คงจะมีความสุขเนี่ยหาความสุขมาตั้งแต่เกิดนะจนตายยังหาไม่ได้เลยหาไม่ได้จริงงั้นทฤษฎีเราเกิดมาเพื่อหาความสุขนะความสุขอยู่ตรงไหนมันจับต้องไม่ได้นะไม่ชัดเจนสิ่งหนึ่งคนนี้สุขอีกอันเดียวกันอีกคนหนึ่งไม่สุขบางคนคิดว่ามีชื่อเสียงแล้วจะมีความสุขนะมีคนรู้จักเยอะๆแล้วมีความสุขนี่เหมือนเจ้าหญิงไดอาน่าคนรู้จักเยอะมีชื่อเสียงมีความสุขไหมไม่มีไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยทำอะไรคนก็คอยจ้องถ่ายรูปอยู่ด้วย
พยายามหนีไปรถชนกันตายในอุโมงค์อะไรนั้นดูไปนะเกิดมาวัตถุประสงค์เพื่อหาความสุขนะความสุขเหมือนภาพลวงตาเหมือนเหยื่อที่อยู่ข้างหน้าหลอกให้เราวิ่งไปหาตลอดเวลาแล้วมันก็ไม่เจอพระพุทธเจ้านะท่านมีสติมีปัญญาสูงท่านไม่ได้สอนให้เราวิ่งหาความสุขซึ่งเหมือนภาพลวงตาหาเท่าไหร่มันก็ไม่เจอสักทีท่านบอกว่าเป้าหมายสูงสุดในชีวิตเรานะคือต้องพ้นจากความทุกข์ให้ได้ที่ท่านมีสติมีปัญญาสูงนะท่านรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดมานะมันไม่ใช่ของดีของวิเศษหรอกทันทีที่เกิดมานะเราก็มีความแก่ความเจ็บความตายติดตัวมาทันทีแล้วเรามีจิตใจเราก็มีความสมหวังความผิดหวังกำกับอยู่ในใจเราตลอดเวลาถ้าสังเกตให้ดีนะวันหนึ่งอะเรามีความหวังมากมายในแต่ละวันทียิบเลยนะความอยากนั้นอยากนี้มีทั้งวันอากาศร้อนหวังว่าฝนจะตกอยากให้ฝนตกอะไรเงี้ยฝนตกไปอากาศชื้นไม่สบายอยากให้ฝนมันหยุดซะบ้างอะไรในวันหนึ่งนะความอยากก็มากมายหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวอยากกินโน่นอยากกินนี่นะอยากฟังเพลงโน้นเพลงนี้อยากเจอคนนั้นก็อยากเจอคนนี้ความอยากนั้นมันเกิดถี่ยิบเลยในใจเราตลอดวันพระพุทธเจ้าท่านก็มองเห็นนะความอยากเกิดทีไรความทุกข์ก็เกิดขึ้นทุกทีเพราะฉะนั้นชีวิตเราที่มันเต็มไปด้วยความอยากจริงๆมันก็คือมันเต็มไปด้วยความทุกข์ท่านบอกว่าเกิดทีไรนะก็เป็นทุกข์ทุกทีตอนที่ท่านตรัสรู้ท่านอุทานทักตัณหาตรัสรู้ขึ้นมาไม่ได้ไปทักใครเลยนะไม่ได้ทักเทวดาอินทร์พรหมอะไรทั้งสิ้นทักตัณหาเนี่ยตัณหานี่เป็นนายช่างผู้สร้างเรือนคือสร้างภพขึ้นในจิตใจนั่นเองตัณหาผู้เป็นนายช่างผู้สร้างเรือนนะเองนะสร้างเรือนให้เรามามากแล้วนะเราผ่านความทุกข์มามากมายตอนนี้เรารู้ทันแล้วเราทำลายตัณหาได้แล้วเราทำลายเรือนที่ตัณหาสร้างคือทำลายภพลงได้แล้วเนี่ยท่านร่าเริงใจท่านพ้นจากอำนาจตัณหาพ้นจากภพตัณหาไม่เป็นผู้สร้างภพมีภพที่ไรก็มีทุกข์ทุกทีจะภพที่ชั่วก็ทุกข์แบบคนชั่วภพที่ดีก็ทุกข์แบบคนดีนี่พระพุทธเจ้าท่านดูนะความเกิดที่ไรมีความเกิดขึ้นที่ไรก็มีความทุกข์ทุกทีความเกิดทางร่างกายไหมพอเกิดมามันก็มีความแก่ความเจ็บความตายประกบเข้ามาเกิดความรู้สึกทางจิตใจขึ้นมามันก็มีสมหวังผิดหวังนะมีความอยากเกิดขึ้นจิตใจนี้ถูกเคี่ยวเข็นถูกทรมานด้วยอำนาจของความอยากตลอดเวลามีจิตใจเกิดขึ้นจิตมันก็มีความทุกข์เกิดขึ้นใช่ไหมมีกายก็ทุกข์เพราะกายมีจิตใจก็ทุกข์เพราะจิตใจเมื่อมีความเกิดขึ้นคราวใดก็มีความทุกข์เกิดขึ้นคราวนั้นที่เราบอกว่าเรามีชีวิตนะสิ่งที่เรียกว่าชีวิตนั้นก็มาจากความเกิดของเรานั่นเองชีวิตเนี่ยเกิดมาเพื่ออะไรพวกหนึ่งไม่รู้ว่าเกิดมาทำอะไรตามเข้าไปเรื่อยๆพวกที่สองคิดว่าเกิดมาหาความสุขก็ดิ้นรนพวกมีสติมีปัญญามากเกิดมาแล้วก็เรียนรู้ได้ความเกิด
เกิดขึ้นทีไรความทุกข์เกิดขึ้นทุกทีเกิดมีร่างกายก็ทุกข์เกิดมีจิตใจก็ทุกข์เพราะฉะนั้นทำอย่างไรถึงจะพ้นจากทุกข์มันน่าเบื่อนะเกิดมาแล้วก็มีแต่ความทุกข์มันน่าเบื่อพระพุทธเจ้าไม่ใช่มองโลกแง่ร้ายที่มองว่าชีวิตเราเป็นทุกข์ท่านมองโลกตามความเป็นจริงเพราะจริงๆมันทุกข์นะมีร่างกายมันก็ทุกข์เพราะร่างกายใช่ไหมมีจิตใจมันก็ทุกข์เพราะจิตใจด้วยความอยากมีความอยากบงการจิตใจจิตใจก็ดิ้นไปเรื่อยๆทุกข์ไปเรื่อยๆอยากโน้นอยากนี้อยากใหญ่อยากโตอยากร่ำอยากรวยนะอยากไม่แก่อยากไม่เจ็บอยากไม่ตายอะไรนะใจดิ้นตลอดอยากให้คนรักเยอะๆอะไรอย่างนี้อยากดังอะไรอยากแล้วก็ทุกข์นะอยากเป็นนายกก็ทุกข์นะจะหัวงอกตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นเลยเมื่อก่อนมีท่านหนึ่งนะท่านก่อนจะเป็นนายกนะท่านหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวเลยขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะท่านพลเอกเปรมท่านเป็นนายกไม่นานเลยนะผมงอกเลยเครียดอ่ะงั้นจริงๆแล้วชีวิตนะเกิดมาเนี่ยมีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นเลยพระพุทธเจ้าเห็นสิ่งนี้ท่านเลยไม่ใช่คนมองโลกแง่ร้ายแต่ท่านมองโลกตามความเป็นจริงคนที่ว่าชีวิตเกิดมานั้นมีแต่ความสุขนั้นไม่ได้มองโลกตามความเป็นจริงแต่มองโลกแบบเคลิ้มฝันเพราะความจริงไม่ได้สุขเลยงั้นการที่พระพุทธเจ้าบอกชีวิตมันเป็นทุกข์นะบางคนมองบอกว่าท่านมองโลกแง่ร้ายถ้ามาถกกันด้วยเหตุผลจริงๆจะพบว่าท่านไม่ได้มองโลกแง่ร้ายแต่ท่านมองโลกตามความเป็นจริงพอท่านเห็นความจริงว่ากายนี้คือตัวทุกข์จิตนี้คือตัวทุกข์เพราะเห็นตามความเป็นจริงจึงเบื่อหน่ายเพราะเบื่อหน่ายจึงคลายกำหนัดคลายความอยากคลายความยึดถือพอหมดความอยากหมดความยึดถือจิตก็พ้นจากความทุกข์โลกความอยากทำให้จิตดิ้นรนเป็นทุกข์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นการที่เราจะคอยเรียนรู้กายเรียนรู้ใจนะถึงเป็นงานหลักของพวกเราชาวพุทธนะเกิดมาทั้งทีรู้กายไม่เป็นรู้ใจไม่เป็นนะถึงจะเกิดมาในสังคมพ่อแม่เป็นพุทธนะบ้านเมืองไทยส่วนใหญ่เป็นพุทธอะไรเงี้ยแต่เราไม่เคยรู้สึกกายไม่เคยรู้สึกใจเรายังห่างไกลจากความเป็นพุทธมากถ้าเมื่อไหร่เราเจริญสติเจริญปัญญาแก่รอบนะจิตเรารู้ความจริงเลยจิตเรานั่นแหละคือพุทธะเป็นผู้รู้ความจริงเป็นผู้ตื่นขึ้นมาจากโลกของความฝันเป็นผู้เบิกบานพ้นจากความทุกข์เพราะฉะนั้นท่านชาวพุทธเราเนี่ยไม่ได้ตั้งเป้าปล่อยชีวิตล่องลอยตามยถากรรมแล้วแต่พรหมลิขิตไม่ได้มุ่งเอาชีวิตนี้แสวงหาแต่ความสุขอย่างเดียวไอ้พวกที่ไม่รู้อนาคตไม่รู้เป้าหมายของชีวิตนั้นก็ฝากชีวิตไว้กับพรหมลิขิตฝากไว้กับโชคชะตาฝากไว้กับดวงดาวนะพวกนี้ค่อนข้างไงเดียให้มันสุภาพหน่อยค่อนข้างสติปัญญายังไม่แก่กล้านะถ้าเราเชื่อว่ามีชีวิตเราถูกลิขิตมาแล้วปล่อยตามเลยตามเวรตามกรรมอะไรงั้นนะต่ำที่สุดเลยนะถ้าขยับขึ้นมานั้นก็มีเป้าหมายแล้วแต่เป็นเป้าหมายที่ผิดเป้าหมายคืออยากให้ชีวิตมีความสุขมันเป็นเป้าหมายที่ผิดเพราะทำยังไงก็หาความสุขไม่เจอได้รับอารมณ์ที่พอใจนะมีความสุขแวบเดียวก็หายไปแล้ว
เพราะความอยากอย่างอื่นเกิดขึ้นความทุกข์มันก็เกิดขึ้นมาอีกแล้วอย่างทีแรกอยากเป็นสสอะไรเงี้ยนะได้เป็นสสแล้วอยากเป็นรัฐมนตรีอยากเป็นนายกอะไรนะอยากมันก็ขยายตัวไปเรื่อยๆตัณหานะมันไม่มีที่สิ้นสุดแต่พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้ทุกข์เรียนรู้กายทุกข์มันอยู่ที่กายเรียนรู้จิตใจทุกข์มันอยู่ที่จิตใจเรียนรู้ลงไปรู้ตามความเป็นจริงมันจะเบื่อหน่ายคลายความอยากคลายความยึดถือจิตก็กลายเป็นพุทธะขึ้นมาเป็นผู้รู้แล้วรู้อะไรรู้ความจริงของชีวิตชีวิตนี้รูปนามนี้กายใจนี้ไม่มีอย่างอื่นมีแต่ทุกข์มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยหาสาระแก่นสารอะไรไม่ได้นี่แหละเป็นผู้รู้แล้วเป็นผู้ตื่นจากความหลับไหลคนที่เที่ยวแสวงหาความสุขอะไรเนี่ยนะคือพวกฝันเอาฝันไปเรื่อยๆนะมันไม่มีจริงอ่ะความสุขแล้วท่านก็เป็นผู้เบิกบานจากการรู้ความจริงเบิกบานจากสติปัญญาที่แก่รอบหมดความยึดถือนะจิตใจมีความสุขอันมหาศาลมันสุขมันอิ่มอยู่ในตัวเองโดยไม่ต้องสนองความอยากใดๆทั้งสิ้นสุขอันนี้เกิดจากสิ้นอยากคนในโลกไม่รู้จักแต่ความสุขที่เกิดจากความสมอยากไม่รู้จักความสุขที่เกิดจากการสิ้นอยากเราจะสิ้นอยากได้เราต้องเห็นความจริงนะต้องเป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงในคำว่าโลกวิถูผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งสิ่งที่เรียกว่าโลกคืออะไรรูปนามนี่เองเรารู้รูปรู้นามอย่างแจ่มแจ้งว่านอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปเนี่ยคือผู้รู้ละทันทีที่รู้เราก็หลุดออกจากโลกของความฝันถึงความสุขลมๆแรงๆเราก็เป็นผู้ตื่นไม่ใช่ผู้หลับผู้ฝันผู้เคลิบเคลิ้มลืมตัวมาอยู่ในโลกของความตื่นคือโลกของความเป็นจริงเมื่อจิตใจเข้าใจความจริงของรูปนามกายใจหมดสิ้นตัณหาหมดได้เพราะว่าเราเห็นความจริงของกายของใจนะจำตรงนี้ไว้ก่อนตัณหาเกิดได้ไม่ใช่ดับไปได้ไม่ใช่เพราะสนองตัณหาได้สนองไปเดี๋ยวมันก็มีตัณหาใหม่ขึ้นมาทันทีนะหรืออยากได้เงิน1,000 บาทพอได้เงิน1,000 บาทมันก็ขยายขึ้นไปอยากได้10,000 บาทอะไรเงี้ยตัณหามันขยายตัวไม่มีที่สิ้นสุดหรอกแต่พอเห็นความจริงชีวิตนี้มีแต่ทุกข์นะหาสาระแก่นสารที่แท้จริงไม่ได้เราถูกหลอกนะเราถูกหลอกเหมือนสัตว์ที่เขาเอาไปเล่นละครสัตว์นะถูกบังคับให้กระโดดให้ตีลังกาให้กระโดดผ่านห่วงไฟโดดผ่านห่วงมีดบางทีโดดผ่านไปได้เขาก็ให้รางวัลนิดนึงโดดไม่ได้เจ็บตัวได้รับความทุกข์ในโลกนี้เป็นอย่างนี้นะตัณหาสั่งให้เราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้พอเราทำตามที่มันสั่งมันก็โยนเศษเนื้อให้เราชิ้นหนึ่งแล้วมันก็สั่งงานใหม่ต่อทันทีให้อยากอย่างอื่นต่อทันทีแต่ถ้าตัณหามันเกิดขึ้นใจเรามีความอยากแล้วเราไม่ตอบสนองมันนะมันลงโทษเลยนะมันทุกข์ทันทีเลยไม่ได้อย่างที่อยากแล้วทุกข์เลยนะพออย่างได้อย่างที่อยากนะรู้สึกมีความสุขแวบเดียวเองเดี๋ยวก็ต้องอยากเรื่องอื่นอีกแล้วเพราะฉะนั้นชีวิตนะมีแต่ความเคร่งเครียดไม่มีความเบิกบานผู้ที่ถึงจุดที่สิ้นตัณหาแล้วนะมันมีความเบิกบานอยู่ในตัวเองนะมีความสุขมีความเบิกบานไม่มีอะไรเหมือนเดิมเราภาวนาไม่เป็นนะเราก็รู้จักความสุขที่เกิดจากการที่ได้ตัณหาได้รับการตอบสนอง
อยากอะไรแล้วได้นั้นรู้สึกมีความสุขแต่พอเราภาวนาเป็นอย่างแท้จริงอย่างท่องแท้แล้วเนี่ยเราพบว่าตัณหาไม่ได้พาให้เราสุขหรอกตัณหาพาให้เราดิ้นพล่านไปนะดิ้นพลาดดิ้นพล่านนะเหมือนหมาถูกน้ำร้อนมีแต่นำความทุกข์มาให้เอาความสุขที่เป็นภาพลวงตามาหลอกให้เราเชื่อฟังมันพอเห็นความเป็นจริงแล้วเห็นตามความเป็นจริงมันหมดอยากจิตหมดความดิ้นรนจิตที่หมดความดิ้นรนจิตเข้าถึงสันติสุขเข้าถึงความสงบในความสงบนั้นมีบรมสุขความสงบนั้นคือพระนิพพานนิพพานคือความสิ้นตัณหานิพพานคือความสิ้นตัณหาจิตเราสิ้นตัณหาจิตเราก็เข้าถึงนิพพานนิพพานมีลักษณะสงบสงบจากกิเลสสงบจากทุกข์สงบจากขันธ์สงบจากความปรุงแต่งทั้งหลายสงบในความสงบนั้นจะมีความสุขมันมหาศาลที่เราไม่เคยสัมผัสเวลาภาวนานะอันนี้ครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังเวลาที่แตกหักลงไปแล้วทำลายตัณหาทำลายวัฏจักรวัฏสงสารลงไปจากจิตนะถล่มลงจากกลางอกเรานี่เองนะจิตมันจะสัมผัสความเบิกบานซึ่งไม่มีอะไรเหมือนความสุขความเบิกบานในขณะแห่งอริยผลมันสุขปางตายสุขเหมือนจะตายเลยสุขหนักนะไม่ใช่สุขน้อยๆความสุขอันนี้มันรุนแรงมากนะท่านถึงสอนว่าถ้าเป็นฆราวาสนะถ้ามาถึงจุดนี้นะก็จะตายในวันนั้นเลยแต่ถ้าบวชอยู่นะไม่เป็นไม่ตายไม่ถึงตายทำไมบวชเราไม่ตายไม่บวชเราตายเพศของฆราวาสไม่เหมาะกับสิ่งที่สะอาดหมดจดระดับนั้นไม่เหมาะกันเองท่านก็จิตท่านมาถึงจุดนั้นนะท่านก็รู้สึกเป็นฆราวาสต่อไปเนี่ยจะทำให้คนอื่นได้รับทุกข์ได้รับโทษมากมายอาจจะปรามาสล่วงเกินได้อะไรเนี่ยแล้วก็ถ้าท่านไม่มีปณิธานจะทำอะไรต่อนะท่านก็นิพพานไปท่านก็จะนิพพานไปแต่อย่างพระเนี่ยจิตใจมันคุ้นชินกับความสุขความสงบนะจากสมาธิภาวนาอะไรเงี้ยพอมาสัมผัสความสุขของพระนิพพานมันสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งมันยังพอทนไหวนะมันยังพอรับได้จิตไม่แตกซะก่อนก็เลยมีชีวิตอยู่ได้แต่บางท่านพิจารณาแล้วท่านไม่ได้มีภาระอะไรต่อไม่ได้มีปณิธานอะไรต่อท่านก็นิพพานไปเลยก็มีอันนี้เราฟังนะเราให้ฟังเฉยๆหน้าที่เราเรียนรู้กายเรียนรู้จิตใจไปพอเราเรียนรู้ร่างกายมากๆเรียนรู้จิตใจมากๆต่อไปเราก็จะเริ่มเห็นความจริงร่างกายไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริงเป็นแค่ของที่ถูกรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราแต่ความยึดถือยังมีอยู่มีความเห็นถูกแล้วว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราของเรานะแต่ความยึดถือยังมีอยู่เหมือนอย่างเรารู้เราตระหนักว่าคอนโดห้องนี้เราเช่าอยู่ไม่ใช่ของเราแต่เราก็ยังยึดถืออยู่นี่ห้องของเราเราเช่าบ้านอยู่เราบอกนี่บ้านของเราร่างกายนี้เหมือนกันเรารู้เราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราหรอกแต่ก็ยังยึดถืออยู่ตรงที่เห็นความจริงว่าไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราตัวเราไม่มีนะเรียกว่าละสักกายทิฏฐิได้ทิฏฐิคือความเห็นผิดสักกายะคือความเห็นผิดว่าตัวเรามีอยู่นะ
เนี่ยพระโสดาบันก็จะละความเห็นผิดได้ว่าตัวเราไม่มีร่างกายไม่ใช่เราเวทนาคือความสุขทุกข์ไม่ใช่เรากุศลอกุศลไม่ใช่เรานะสังขารเนี่ยคือตัวสังขารสัญญาความจำได้หมายรู้ไม่ใช่เราอย่างเราจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างเลือกไม่ได้ว่าจะจำหรือจำไม่ได้จำได้หรือไม่ได้สั่งไม่ได้แล้วจิตเองก็ไม่ใช่เราสั่งจิตไม่ได้จิตเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิดเดี๋ยวก็เป็นผู้เพ่งเดี๋ยวก็เป็นกุศลเดี๋ยวก็เป็นอกุศลเดี๋ยวก็ไม่เป็นกุศลไม่เป็นอกุศลอะไรเงี้ยสั่งไม่ได้เดี๋ยวก็เกิดที่ตาแล้วก็ดับที่ตาเกิดที่หูดับที่หูเกิดที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจเกิดที่ไหนก็ดับที่นั้นนี่มันเห็นแล้วไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงไม่มีอะไรที่เป็นอมตะอยู่ไม่มีสิ่งที่เป็นอมตะปุถุชนนะจะรู้สึกว่ามีอะไรที่เป็นอมตะเห็นง่ายๆเลยนะเวลามีครูบาอาจารย์มรณภาพหรือถึงแก่กรรมบางคนก็ใช้ถึงแก่กรรมไม่ใช่พระบางองค์ก็มรณภาพเราก็จะไปเขียนไว้อะไรกันถ้าไม่ใช่พระนะก็จะไปเขียนว่าขอน้อมส่งนะกลับสู่ธรรมชาตินะฟังประโยคนี้ให้ดีนะขอน้อมส่งท่านนี้ท่านนี้กลับคืนสู่ธรรมชาติหรือเวลาครูบาอาจารย์ตายก็บอกขอน้อมส่งสู่พระนิพพานประโยคนี้มันสะท้อนอะไรรู้ไหมสะท้อนสักกายทิฏฐินะปุถุชนหรอกที่จะพูดอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะคิดว่ามันมีจิตวิญญาณที่เป็นอมตะอยู่นะแล้วพอร่างกายตายเนี่ยเราก็น้อมส่งจิตวิญญาณนี้ไปนะมันคิดว่ามันมีอะไรที่อมตะอยู่อย่างหนึ่งอันนี้มันประณีตไปนะว่าพูดให้ฟังนะว่าแค่คำพูดที่หลุดออกมาเนี่ยมันก็สะท้อนถึงภูมิจิตภูมิธรรมได้นะพระอรหันต์ทั้งหลายนั้นท่านถึงนิพพานอยู่แล้วไม่ต้องน้อมส่งนะเพราะท่านถึงอยู่แล้วว่าเหมือนท่านอยู่ในบ้านท่านอยู่แล้วนะเราก็บอกเราจะไปส่งท่านเข้าบ้านนะที่จริงแค่เราคิดว่าท่านมีอยู่นะมันก็คิดผิดแล้วล่ะพระอรหันต์ไม่ได้คิดว่าตัวท่านมีอยู่นะท่านเห็นแต่ว่าขันธ์ห้ามันมีอยู่แล้วขันธ์ห้ามันก็ดับไปนะไม่คิดว่าพอขันธ์ห้าดับแล้วจิตวิญญาณของเรานี่จะไปเข้านิพพานนั้นไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยเราค่อยภาวนานะเบื้องต้นเราก็จะเห็นว่าตัวเราไม่มีต่อไปสติปัญญาเราแก่กล้าขึ้นว่าเราคอยรู้สึกกายคอยรู้สึกใจมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางแล้วสิ่งที่ได้มาคือโลกุตตรปัญญาแต่ละชั้นแต่ละชั้นโลกุตตรปัญญาเบื้องต้นนะก็จะเห็นว่าตัวเราไม่มีเพราะงั้นตัวเราไม่มีไม่ต้องส่งใครไปนิพพานหรอกนะมันไม่มีตัวตั้งแต่ตอนนี้แล้วจะเอาตัวอะไรไปนิพพานเราก็มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางต่อไปต่อมาสติปัญญาก็แก่กล้าขึ้นมันจะเห็นเลยนะไอ้ร่างกายที่ไม่ใช่ตัวเรานั้นแท้จริงแล้วมันเป็นตัวอะไรร่างกายนี้เป็นตัวทุกข์นะเห็นความจริงของกายพอรู้ทุกข์แจ่มแจ้งจิตก็หมดสมุทัยนะรู้ทุกข์รู้กายว่าเป็นทุกข์อย่างแจ่มแจ้งจิตก็หมดตัณหาเกี่ยวกับกายอยากให้กายเป็นสุขอยากให้กายไม่ทุกข์ตัณหาอย่างนี้ไม่มีอีกต่อไปแล้วอันนี้เป็นภูมิจิตภูมิธรรมของพระอนาคามีถัดจากนั้นเนี่ยการปฏิบัตินะมันจะบีบปงกระชับเข้ามาที่จิตกระชับเข้ามาที่จิตแล้วทำยังไงล่ะมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางทำอย่างนั้นแหละแต่สติปัญญาเนี่ยมันจะจดจ่อลงมาที่จิตนะมาเรียนรู้อยู่ที่จิต
แล้วจะเกิดปรากฏการณ์บางครั้งจิตก็ปล่อยวางจิตปล่อยวางแป๊บเดียวก็หยิบฉวยจิตขึ้นมาอีกแล้วปล่อยไม่ได้เด็ดขาดพิจารณาลงไปทำไมจิตจึงปล่อยวางจิตไม่ได้เพราะเราไม่รู้อะไรบางอย่างจิตมันรู้เลยนะว่ามันยังมีอะไรอย่างหนึ่งที่มันไม่รู้เพราะงั้นมันปล่อยไม่ได้เพราะมันยังมีสิ่งหนึ่งที่มันไม่รู้ในพรรษาแรกนะหลวงพ่อภาวนาพรรษาแรกนะหลวงพ่อก็คิดถึงครูบาอาจารย์องค์หนึ่งคือหลวงปู่สุวัตครูบาอาจารย์อื่นก็มรณภาพไปเกือบหมดแล้วคิดถึงท่านโอ้ท่านใกล้จะมรณภาพแล้วออกพรรษาหลวงพ่อก็ขึ้นไปกราบท่านก็ไปรายงานท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ผมดูจิตนะท่านกำลังอาพาธนะฉันยาเข้าไปนะแล้วจะเบลอแบบไม่ค่อยรู้สึกพอหลวงพ่อไปกราบเรียนท่านว่าผมดูจิตนะท่าน alert ขึ้นมาแล้วจิตท่านตื่นตัวขึ้นมาจากสภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่นนั้นตื่นแล้วผมก็ปล่อยวางจิตลงไปแล้วผมวางจิตลงไปท่านท่านอย่างนี้นะท่านยืดตัวขึ้นมาได้หน่อยหนึ่งนะยืดอย่างนี้แล้วผมก็หยิบฉวยมันขึ้นมาท่านนะท่านี้เลยนะหยิบมันทำไมนะทิ้งมันไปเลยมันไม่มีอะไรแล้วท่านบอกอย่างนี้นะทิ้งมันไปเลยเราก็นึกในใจนะหลวงปู่พูดง่ายว่าทิ้งมันไปเลยแต่ผมมันทิ้งไม่ได้อ่ะดูลงมานะมันมีอะไรอย่างหนึ่งที่มันยังไม่รู้อ่ะถ้าไม่รู้สิ่งนี้ไม่สามารถทิ้งได้ก็ค่อยภาวนานะภาวนาเรื่อยๆไปวันหนึ่งมันจะมาสู่จุดที่เรียกว่าจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งที่หลวงปู่ดูลท่านพูดนะจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งมันเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งได้เพราะมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางเนี่ยสุดท้ายมันเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งมันแจ่มแจ้งในกายมาก่อนแล้วปล่อยวางกายกายนั่นคือตัวทุกข์มันก็ปล่อยวางกายจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งว่าจิตนั่นแหละคือตัวทุกข์นะทุกข์ยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเลยนะกระทั่งตัวจิตผู้รู้นะก็คือตัวทุกข์พอมันแจ่มแจ้งอย่างนี้มันก็จะวางมันรู้แล้วนี่ตัวทุกข์มันจะอุ้มเอาไว้ทำอะไรจะหิ้วเอาไว้ทำอะไรนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นติ่งอยู่นิดหนึ่งนะที่ทำให้ปล่อยวางจิตไปไม่ได้นะก็คือความไม่รู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจยังไม่สามารถเห็นทุกข์ได้เต็มร้อยถ้าเห็นทุกข์เต็มร้อยนะกายนั้นก็ทุกข์จิตมันก็ทุกข์แต่ว่าผู้ปฏิบัตินะมันจะเห็นกายเป็นทุกข์มันก็วางกายไปก่อนนะเพราะกายมันเป็นของหยาบมันเห็นผ่านมาก่อนแล้วมันจะกระชับการปฏิบัติเข้ามาที่จิตแล้วถึงจุดที่มันเห็นนี่จิตนั่นแหละคือทุกข์ทุกข์เพราะความไม่เที่ยงทุกข์เพราะถูกบีบคั้นทุกข์เพราะบังคับไม่ได้เมื่อเช้าเราถามทีมงานทีมไลฟ์ของหลวงพ่อว่าเห็นไหมจิตถูกบีบคั้นอยู่ทั้งวันเคยเห็นไหมบางคนเห็นนะมันถูกบีบคั้นนะพอมีความอยากอันนี้ขึ้นมามันก็บีบมีความอยากอันนี้ตากระทบรูปนะจิตก็ถูกบีบคั้นหูได้ยินเสียงจิตก็ถูกบีบคั้นใจกระทบความคิดจิตก็ถูกบีบคั้นแต่รายนี้บอกหลวงพ่อว่ามันเห็นเป็นคราวๆนะนี่กำลังมันไม่พอแต่พวกเราได้ยินตรงนี้แล้วนะไม่ใช่เราจะต้องทำตรงนี้นะเราต้องเดินมาตามลำดับขึ้นบันไดมาทีละขั้นนะไม่ใช่ก้าวกระโดดก็จะปล่อยวางจิตตอนนี้อย่าปล่อยวางจิตนะให้สร้างจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาก่อนให้จิตสร้างจิตที่ตั้งมั่นขึ้นมาก่อนแล้วมีจิตที่ตั้งมั่นนะจะเห็นนะกายกับจิตนั้นโคละอันกันนะเวทนาสุขทุกข์เนี่ยกับจิตโคละอันกันสัญญาความจำได้หมายรู้กับจิตนั้นโคละอันกัน
สังขารความปรุงดีปรุงชั่วปรุงไม่ดีไม่ชั่วกับจิตนั่นโคละอันกันจิตเองก็ไม่ได้มีดวงเดียวดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปทั้งวันทั้งคืนบางดวงเป็นสุขบางดวงเป็นทุกข์บางดวงเฉยๆบางดวงเป็นกุศลบางดวงเป็นอกุศลบางดวงเป็นผู้รู้บางดวงเป็นผู้หลงบางดวงเป็นผู้ไปดูรูปเป็นผู้ไปฟังเสียงนะมันคนละดวงกันเพราะฉะนั้นจิตเองเกิดดับเกิดดับนะไม่ได้มีดวงเดียวไอ้พวกที่จะน้อมส่งไปสู่นิพพานนะคือพวกที่คิดว่าจิตมีดวงเดียวนะเป็นอมตะเมื่อตายแล้วส่งไปนิพพานเพราะฉะนั้นเบื้องต้นนะรู้กายรู้ใจไว้รู้สึกตัวอย่ามัวแต่เผลอไปแล้วก็อย่ามัวแต่เพ่งอยู่รู้สึกตัวไปแล้วดูกายมันทำงานดูใจมันทำงานทีแรกหัดรู้สึกตัวไปเรื่อยนะทำสมาธิทำกรรมฐานในรูปแบบอะไรเนี่ยจนจิตมันมีพลังตั้งมั่นเด่นดวงนะอย่างวันนี้หลวงพ่อบอกทิศนะทิศจิตมีกำลังมากนะตั้งมั่นเด่นดวงเงี้ยก็เดินปัญญาละเดินปัญญาได้นะตรงที่เขาจิตเขาเดินปัญญาได้แล้วเขาสามารถเห็นสภาวะได้เห็นสภาวะต่างๆเกิดดับได้ทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมงั้นเบื้องต้นนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วคอยรู้เท่าทันจิตตนเองในสุดจิตจะได้สมาธิตั้งมั่นขึ้นมาทำให้มากจิตจะมีกำลังจิตมีกำลังแล้วขันธ์มันจะแยกนะจะเห็นว่ากายกับจิตคนละอันสุขทุกข์กับจิตเป็นคนละอันดีชั่วกับจิตเป็นคนละอันจิตก็มีหลายดวงเกิดดับดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปนะจิตผู้รู้ก็ไม่เที่ยงจิตผู้หลงก็ไม่เที่ยงแต่ต้องพัฒนาจิตผู้รู้ถ้าไม่พัฒนาจิตผู้รู้มันก็จะมีแต่จิตผู้หลงมันก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองหลงอยู่แต่พอมีจิตผู้รู้มันจะรู้จักจิตผู้หลงหรือรู้จักจิตผู้หลงมันก็จะเกิดจิตผู้รู้นะสองอันจับตัวหนึ่งได้ก็จะเข้าใจอีกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นทำกรรมฐานนะเรารู้เท่าทันจิตตนเองไปจิตจะมีกำลังตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาแล้วขันธ์มันจะแยกแล้วถัดจากนั้นมันจะเห็นนะสติระลึกรู้กายก็เห็นไตรลักษณ์ของกายระลึกรู้เวทนาก็เห็นไตรลักษณ์ของเวทนาระลึกรู้จิตก็เห็นไตรลักษณ์ของจิตระลึกรู้รูปธรรมนามธรรมกุศลอกุศลทั้งปวงก็เห็นแต่ไตรลักษณ์เห็นได้นะเรียกรู้ตามความจริงจะละตัณหาไปใจก็เข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นเป็นลำดับไปนี่หลวงพ่อเทศให้ฟังแบบไม่อ่อมแล้วนะเทศฟังแล้วก็เอาไปภาวนาเอาอย่ามัวแต่ทะเลถลายคุณสมบัติที่ดีของผู้ภาวนาเนี่ยนะมักน้อยอย่ามักมากนะมีเมียหนึ่งแล้วไม่ใช่มีเมียสองนี่มักมากนะมักน้อยสันโดษยินดีพอใจในสิ่งที่มีที่เป็นอย่างเราทำงานเต็มที่แล้วเราได้ผลประโยชน์ตอบแทนเท่านี้นะก็โอเคนะมันเต็มที่แล้วเต็มฝีมือแล้วไม่กลุ้มใจแล้วอย่างนี้สันโดษนะฝักใฝ่ในความวิเวกรู้จักปลีกตัวทางร่างกายนะไม่ยุ่งกับคนอื่นเท่าที่จำเป็นนะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ไปยุ่งด้วยถ้าเป็นพระท่านจะสอนบอกให้อยู่ในที่นั่งที่นอนอันสงัดนะถ้าเป็นโยมให้อยู่บ้านก็ติดกันนะมันไม่สงัดนะบ้านนั้นมีเสียงบ้านนี้มีเสียงอะไรอย่างนี้นะก็ฝึกจิตให้มันสงัดอย่าไปสนใจของข้างนอกเยอะนักนะมีสติระลึกรู้จิตใจของตัวเองเราก็จะสามารถวิเวกอยู่ท่ามกลางการวิวาทของคนอื่นได้มักน้อยสันโดษนะรู้จักวิเวกการรู้จักหลีกตัวออกมาสู่ความสงบสงัดเงื่อนไขข้อที่สี่ไม่คลุกคลีถ้าคลุกคลีนะไปไม่รอดหรอกอย่างหลวงพ่อเห็นนะคนชอบนะเดี๋ยวทอดกฐินเดี๋ยวทอดผ้าป่าอะไรนะโอ้ยคลุกคลีวุ่นวายเฮฮาจะได้บุญสักเท่าไหร่เชียวได้บุญนิดนึงไปแล้วหลงตลอดทางอะไรงั้นมันจะไม่ได้บุญเท่าไหร่หรอกไปลดความตายซะก็เยอะงั้นอย่าคลุกคลีนะถ้าอยากพ้นทุกข์ให้เวลาเรียนรู้ตัวเองมากๆค
ข้อที่ห้าปรารภความเพียรเตือนตัวเองทุกวันนะชีวิตเรานี้สั้นนะรีบภาวนารีบตักตวงสิ่งที่สำคัญสูงสุดก็คือความเข้าใจชีวิตเข้าใจโลกนะความเข้าใจชีวิตเข้าใจโลกตามความเป็นจริงนั่นแหละทำให้เราวางมันคือทุกข์คือเห็นทุกข์เรียนรู้กายเรียนรู้ใจให้เยอะๆนะมันก็จะวางได้ห้าข้อนี้ถ้าเรามีเราจะพัฒนาได้เร็วถ้าเราไม่มีก็งมไปเรื่อยๆนะมักน้อยไหมหรือมักมากอยากไม่มีที่สิ้นสุดนะสันโดษไหมยินดีพอใจในสิ่งที่มีสิ่งที่เป็นแต่ไม่ใช่เป็นโจรอยู่ก็ยินดีพอใจอย่างนั้นไม่ใช่นะหมายถึงในสิ่งที่ดีๆเราทำเต็มที่แล้วเราได้ขนาดเนี้ยเราทำงานเต็มที่แล้วล่ะกะว่าจะกำไร100 ล้านแล้วมันกำไร1 ล้านเดียวนะพอใจแล้ว1 ล้านเดียวก็ยังดียังหรือปีนี้ขาดทุนก็ยังดีนะยังมีข้าวกินปีนี้แย่มากเลยข้าวไม่มีจะกินยังดีมีมาม่ากินนะเห็นไหมเนี่ยอย่างนี้รู้จักยินดีพอใจในสิ่งที่มีที่เป็นใจมันจะไม่เร่าร้อนนะมักน้อยสันโดษนะฝักใฝ่ในความวิเวกรู้จักปลีกตัวนะวิเวกนี่คือการปลีกออกหลีกออกไม่คลุกคลีนะปรารภความเพียรสอนตัวเองไปเตือนตัวเองไปชีวิตเราสั้นนะต้องหาสิ่งที่สูงสุดคือธรรมะให้ได้ถัดจากนั้นก็ตั้งใจรักษาศีลข้อที่6มีศีลนะพัฒนาจิตให้ตั้งมั่นคือสมาธิเจริญปัญญาแยกธาตุแยกขันธ์แล้วเห็นไตรลักษณ์ของแต่ละธาตุแต่ละขันธ์สุดท้ายก็จะเกิดมรรคผลวิมุตติเป็นตัวที่9ตัวที่10เรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะนี่องค์ธรรม10 ข้อนะที่เวลาเราภาวนาเนี่ยมันจะเดินถ้ามี5 ข้อแรกเนี่ยมันจะเข้า5 ข้อหลังได้ถ้าไม่มี5 ข้อแรกนะ5 ข้อหลังไปไม่รอดหรอกนะมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะหลวงพ่อถึงพร่ำบอกพวกเรากิจกรรมอะไรที่ไม่จำเป็นงดซะเถอะกระทั่งกิจกรรมบุญนะกิจกรรมบุญนะมันเป็นอุบายนะเอาไว้ดึงคนที่อินทรีย์อ่อนนะให้หันเข้ามาหาพระศาสนาวันหนึ่งอินทรีย์แก่กล้าขึ้นเขาก็จะมาเดินในเส้นทางที่หลวงพ่อบอกนี่แหละนะแต่ถ้าเราควรจะอินทรีย์แก่กล้าแล้วยังพากันเดินในเส้นทางที่เป็นอุบายหลอกล่อพวกที่อินทรีย์อ่อนให้รู้จักทำบุญทำทานให้รู้จักเสียสละเป็นการฝึกเสียสละขั้นต้นนะส่วนสิ่งที่หลวงพ่อบอกเนี่ยเป็นเสียสละระดับบนละเสียสละความเห็นผิดนะตัวสำคัญเลยนะกล้าล้างความเห็นผิดนะกล้าล้างความยึดถือนะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะงั้นสิ่งที่สอนมาเอาไปทำนะต้องช่วยตัวเองครูบาอาจารย์ทำได้แค่บอกทางให้พวกเรามีหน้าที่เดินทางรีบเดินทางนะก่อนที่ร่องรอยของธรรมะนี่หายไปนะต่อไปส่งกันบ้านเบอร์ 1ทำในรูปแบบอยู่กับลมหายใจคอยดูร่างกายหายใจเห็นจิตเคลื่อนจิตไหลได้เองส่วนใหญ่จะเผลอไปเพ่งเป็นโทสะจริตมีมานะออกหน้าออกตาห้ามไม่ได้บังคับไม่ได้รู้ทันบ้างไม่ทันบ้างอยากดีพยายามอยู่กับลมหายใจตลอดจะตั้งใจรักษาศีล 5และคอยดูเบื้องหลังของตัวเองมาถูกทางไหมคะถูกนะค่อยๆฝึกไปเราก็จะเห็นกิเลสที่ซ่อนเร้นอยู่ในจิตใจได้ชัดเจนมากขึ้นนะอย่างขณะนี้มีกิเลสเด่นๆอยู่ตัวหนึ่งมองออกไหมดูออกไหมว่าตัวอะไรโลภโกรธหลง1 2 3เบอร์ 1มีความโลภถูกแล้วเห็นไหมมีหลงอยู่ด้วยทุกครั้งที่โลภเกิดจะต้องมีหลงประกอบอยู่ด้วยนะทุกครั้งที่ความโกรธเกิดก็จะต้องมีหลงประกอบอยู่ด้วยตรงนี้มีอะไรดูออกไหมมีโลภบังคับตัวเองบังคับจิตแล้วรู้สึกไหมว่ากำลังบังคับจิตอยู่
จิตมันแน่นๆขึ้นมารู้ไหมไม่ต้องพยายามแก้ อยากแก้รู้ไหมเนี่ยไล่จิตกะโหลกตัวเองเป็นช็อตๆไปอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวมันก็เข้าใจง่ายภาวนามาดีแล้วล่ะก็แค่รู้ทันกิเลสที่ละเอียดที่ประณีตมากขึ้นนะค่อยๆรู้ไปจะรู้ทันตัวเองได้เยอะขึ้นอ่ะดีในที่สุดเลยแสวงหาอะไรไม่สำคัญเท่าแสวงหาตนเองนะเบอร์สองไม่ต้องส่งกันบ้านก็ได้มั้งเบอร์สองภาวนาได้ดีมากๆนะถูกเป๊ะเลยส่งก็ส่งเบอร์สองแยกธาตุแยกขันธ์ชัดขึ้นถูกราคะเบาบางลงจากการมีสติเห็นกามวิตกศีลดีขึ้นความทุกข์จากความคิดลดลงเพ่งน้อยลงเห็นสภาวะต่างๆเกิดดับและไหลออกจากความรู้สึกส่วนใหญ่ตอนสวดมนต์ตัวโยกนั่งสมาธิหรือนั่งฟังธรรมะจะหลับหรือไม่รู้สึกตัวขอหลวงพ่ออบรมสั่งสอนครับมันเป็นยังไงก็ช่างมันคอยมีสติระลึกไปเรื่อยๆที่ตัวโยกนั้นเป็นก็อำนาจของปีตินะนั่งสมาธิแล้วโยกอะไรเนี่ยเป็นเรื่องของปีติก็ไม่ว่ามันก็แค่สภาวะอันหนึ่งเท่านั้นเองอย่าไปยินดียินร้ายกับมันไม่ได้เจตนาจะโยกหรือนั่งแล้วมันจะหลับจิตต้องการพักก็ให้มันพักไปแต่พอมันพักพอนะมันขึ้นมาเนี่ยเรามีสติรู้ทันต่อไปรวดเร็วเลยนะที่นั่งแล้วมันหลับนะเพราะว่าเราไม่ได้เข้าฌานนะจิตมันเดินปัญญามากเดินปัญญาได้ดีมากๆเลยนะในการเจริญปัญญานะมันใช้กำลังมากจิตมันต้องการพักนี่วิธีพักของคนที่มันไม่เข้าฌานคือจิตมันจะหลบเป็นเหมือนหลับอยู่อ่ะอย่าฝืนมันจะหลับก็ให้มันหลับไปแต่พอมันมีสติรู้สึกตัวพอมันรู้สึกตัวก็มีสติตามรู้กายรู้ใจต่อเลยนะภาวนาได้ดีนะภาวนามาถูกต้องเดินได้ตรงทางดีมากๆเลยสังเกตไหมมันเหลืออยู่นิดเดียวมันเหลือติ่งอยู่นิดเดียวจิตมันยังเป็นเราตัวอื่นไม่มีเราแล้วเหลือติ่งอยู่นิดเดียวเท่านั้นก็เรียนรู้กายมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางไปไม่ต้องไปหามันนะไอ้ติ่งนั้นอยู่ที่ไหนไม่ต้องคิดจะทำลายมันนะรู้เฉยๆรู้อย่างที่เป็นอย่างที่ทำอยู่เนี้ยแล้วมันถึงจุดหนึ่งมันไปเองอ่ะอย่าดิ้นรนนะอย่าอยากนะเบอร์สามใช้ลมหายใจเป็นเครื่องอยู่พอจิตทำสมถะเห็นมันเข้าไปเองไม่มีใครสั่งสักพักหลงคิดเป็นคนคิดมากคิดธรรมะเยอะระหว่างวันหลงเยอะทุกข์เยอะที่เคยทำทางโลกแล้วมีความสุขเดี๋ยวนี้ทุกข์เยอะถ้าเห็นทันทุกข์ก็เหมือนไออุ่นอยู่กลางอกจะไม่ทุกข์มากส่วนมากเห็นไม่ทันความทุกข์เล่นงานภาวนาไม่เลิกเห็นวัฏฏะนี้อันตรายรู้สึกใกล้ชิดกับหลวงพ่อขอหลวงพ่อชี้แนะการปฏิบัติครับภาวนาอย่างนี้มันก็จะใกล้ชิดหลวงพ่อแหละค่อยๆรู้ไปนะค่อยๆเรียนไปอย่าอยากได้ไม่อยากได้ผลนะทำเหตุมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นเป็นกลางไปเรื่อยๆจิตตั้งมั่นนั้นเราต้องฝึกขึ้นมาส่วนจิตเป็นกลางนะอาศัยสติรู้เวลามันไม่เป็นกลางตรงนี้จะเป็นกลางขึ้นมาด้วยกำลังของสติทำไปเรื่อยๆวันหนึ่งมันจะเป็นกลางด้วยปัญญาตรงนี้เพ่งนะตรงนี้เพ่งรู้สึกไหมเราเข้าไปแทรกแซงจิตอย่าไปบังคับจิตให้นิ่งๆอย่าแต่งจิตให้เคลิ้มๆไม่แต่งจิตนะทีแรกบังคับจิตพอหลวงพ่อบอกบังคับจิตเริ่มไปแต่งจิตจะให้เคลิ้มๆไม่เอารู้สึกธรรมดานะภาวนาได้ดีอยู่นะ
เห็นใจที่เบิกบานขึ้นไหมอย่าไปหานะมันดับไปแล้วไม่ต้องหานะมันเกิดชั่วขณะแล้วมันก็ดับหาไม่ได้หาไม่เจอรู้สึกสบายๆใช้ได้นะภาวนาดีอยู่กับกรรมฐานอย่างนี้ก็ใช้ได้นะถ้าจิตจะเคลิ้มรู้ว่าจิตจะเคลิ้มจิตจะไหลไปคิดรู้ว่าจิตจะไหลไปคิดนะทำกรรมฐานอย่างที่ทำตรงนี้ก็ได้ถ้าทำเป็นแล้วอะไรก็ได้หมดนะเบอร์สี่ยังติดปัญหาที่ความอยากดีโลภอยากปฏิบัติสมาธิไม่ถูกทุกวันเวลาทำกรรมฐานจึงดูใจที่แน่นอึดอัดมีเพียงบางครั้งที่ทำโดยใจไม่โลภมักจะเกิดความว่างและต่อมาเหมือนจิตถูกบีบคั้นก็ตามดูไปขอหลวงพ่อแนะนำกรรมฐานในชีวิตประจำวันที่เหมาะกับตัวเองค่ะหายใจไว้หายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึกทำไปเรื่อยๆมีเวลาเมื่อไหร่ก็หายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึกเรื่อยๆให้จิตใจมันอยู่กับเนื้อกับตัวนะหายใจอย่างนี้แหละหายใจเรารู้สึกหายใจเรารู้สึกไม่ได้หายใจเราเพ่งจิตมันจะมีกำลังขึ้นมาถ้าจิตมีแรงมันตั้งมั่นเด่นดวงแล้วมันค่อยไปเจริญปัญญาทีหลังถ้าจิตยังไม่มีแรงมันยังอร่อยอยู่กับโลกเบอร์สี่ดูออกไหมจิตมันยังอร่อยอยู่กับโลกนะค่อยรู้สึกนะหายใจแล้วรู้สึกหายใจแล้วรู้สึกไม่น้อมจิตให้นิ่งหายใจแล้วรู้สึกหายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึกนะเน้นที่ความรู้สึกตัวไปเรื่อยๆถ้าเราทำความรู้สึกตัวได้ดีนะพระพุทธเจ้าบอกท่านไม่เห็นธรรมะอะไรนะสำคัญเท่ากับความรู้สึกตัวนะถ้าเรารู้สึกตัวเป็นนะเราจะเดินไปสู่มรรคผลนิพพานนะเบอร์สี่หลุดไปพอดีเบอร์ห้าถูกจริตกับการทำสมถะโดยการเดินจงกรมวันละประมาณ1 ชั่วโมงทำให้เกิดสติอัตโนมัติตามทันจิตที่กระทบอายตนะได้ในระหว่างวันแต่หากหายใจยาวๆติดต่อกันเป็นเวลานานจะเป็นภูมิแพ้จนทำให้เดินจงกรมไม่ได้เคยลองทำสมถะแบบอื่นแล้วเช่นนั่งสมาธิแต่ไม่ได้ผลสมาธิไม่ดีไม่มีพลังขอหลวงพ่อชี้แนะด้วยค่ะเดินได้ก็เดินไปนะถนัดเดินเราก็เดินถนัดนั่งเราก็นั่งเราไม่สะดวกที่จะหายใจเราเป็นภูมิแพ้เราก็ทำกรรมฐานเราก็เดินไปเดินไปกลับมานะหมดเวลาเดินแล้วต้องไปทำงานแล้วเห็นร่างกายมันทำงานดูร่างกายมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงทำงานไปเลยนะต่อไปเลยนะไม่ใช่เดินจงกรมเสร็จแล้วไปทำงานแล้วหลงไปเลยงั้นไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้กายเป็นวิหารธรรมนะพากายเดินจงกรมหมดเวลาเดินจงกรมนะร่างกายเดินไปโน้นร่างกายไปทำอันนี้คอยรู้ไว้การปฏิบัติของเราจะต่อเนื่องทั้งวันเลยนะรู้สึกร่างกายอยู่กับเราทั้งวันนะถ้าเราคอยรู้สึกอยู่นั้นก็คือได้ปฏิบัติอยู่แต่อย่าน้อมจิตให้นิ่งนะอย่าน้อมเข้าไปนิ่งๆตรงนี้เข้าไปนิดหนึ่งแล้วอย่าไปแต่งจิตให้นิ่งให้จิตมันเป็นธรรมชาติสมาธิไม่ได้แปลว่านิ่งนะสมาธิไม่ได้แปลว่าสงบนะสมาธิคือสภาวะของความตั้งมั่นนะถ้าเราทำกรรมฐานแล้วจิตเราหนีไปเรารู้ไปได้จิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมาตรงนี้จิตถลำไปแล้วนะเบอร์ห้าถ้าเรานั่งอยู่เงี้ยเราเดินทั้งวันไม่ได้นั่งอยู่เราก็ขยับเห็นไหมในกล้องเห็นหรือเปล่าขยับขยับด้วยความรู้สึกตัวไม่ใช่ขยับ
อย่างนี้เนาะขยับแล้วมือก็ยังขยับนะแต่ใจหนีอย่างนี้ไม่ได้นะเหมือนเดินจงกรมอะร่างกายเคลื่อนไหวอยู่แล้วใจหนีงั้นไม่ได้นะทำเหมือนเดินจงกรมอะให้จิตใจที่รู้เนื้อรู้ตัวเพราะเราเดินตลอดเวลาไม่ได้อยู่แล้วก็ต้องนั่งบ้างนั่งแล้วมันใจลอยไปหายใจก็ไม่สะดวกขยับเบอร์ 6เบอร์ 6ในรูปแบบดูลมหายใจจิตหลงบ่อยหากฟุ้งมากเคลิ้มมากจะดูกายนั่งอยู่หายใจอยู่หรือดูเวทนาในกายเห็นความคิดหรือเวทนาเกิดดับบ้างระหว่างวันไม่ค่อยรู้สึกตัวแต่พยายามรู้กายรู้อิริยาบถรู้โทสะเกิดรู้หลงคิดได้บ้างบางครั้งโกรธกังวลยาวเวลาทำงานจิตไม่จดจ่อจิตบางครั้งรู้ว่าจิตสุขหรือร่างกายเดินหลวงพ่อเคยให้ระวังมิจฉาสมาธิที่ทำอยู่สมาธิถูกไหมคะรู้สึกกายให้เยอะๆนะเราเหมาะที่จะรู้สึกกายถ้ารู้สึกกายแล้วจิตจะมีสมาธิจิตใจมันจะอยู่กับเนื้อกับตัวนะสมาธิไม่ได้แปลว่าเคลิ้มนะสมาธิจะมีสติกำกับตลอดสายของการปฏิบัติเห็นไหมร่างกายหายใจเห็นไหมร่างกายหายใจออกเห็นไหมร่างกายหายใจเข้าเห็นไหมร่างกายพยักหน้าอะไรเงี้ยคอยรู้สึกนะรู้สึกเรื่อยๆเนี่ยจิตจะมีกำลังขึ้นมาเนี่ยจะพัฒนาต่อได้เบอร์ 6นะจิตมันฟุ้งไปหน่อยรู้สึกกายเยอะๆแล้วมันจะไม่ฟุ้งเบอร์ 7น่าสงสารที่สุดนะใน 7-8 คนเนี้ยหัวใจจะวายหลายรอบแล้วเบอร์ 7ฝึกในรูปแบบโดยการสวดมนต์เดินจงกรมและนั่งสมาธิอย่างละ 20-30 นาทีติดเพ่งและฟุ้งซ่านในชีวิตประจำวันใช้รู้สึกกายรู้อิริยาบถรู้ทันความคิดได้น้อยรู้ราคะโกรธพยาบาทได้บ้างมีอาการเกร็งแน่นๆที่อกบ่อยๆเผลอบ่อยมีความโลภมากโทสะเยอะขอคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะรู้ได้เยอะแยะนะสิ่งที่ยังขาดนะคือสมาธินะเราปัญญานะพร้อมจะเดินปัญญาโอ้ยนั่นก็รู้ไอ้นี่ก็รู้เห็นไอ้โน้นเกิดไอ้นี่ดับนะแต่จิตมันยังไม่อยู่ตั้งมั่นนะงั้นเราเพิ่มเรื่องของสมาธิเข้าไปทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งจิตไหลไปคิดรู้ทันจิตไหลไปเพ่งรู้ทันเอาแค่เนี้ยจิตไหลไปคิดรู้ทันจิตไปเพ่งรู้ทันทำกรรมฐานสักอย่างนะเช่นหายใจไปอะไรเงี้ยกรรมฐานเอาที่เราถนัดอะไรก็ได้หลวงพ่อถนัดหายใจเข้าพุทหายใจออกโทถ้าเวลาหลวงพ่อจะทำสมถะหลวงพ่อหายใจพุทโธไปอะไรเงี้ยไม่ได้อยากสงบนะสงบทันทีเวลาเราทำสมาธินั้นถ้าเรายังไม่ชำนาญนะมันก็สตาร์ทตามลำดับนะอย่างเราหายใจหายใจหัดใหม่ๆนะหายใจลึกๆยาวๆนะหายใจยาวรู้สึกเหมือนลมหายใจเราวิ่งขึ้นวิ่งลงจากปลายจมูกถึงท้องน้อยนะว่าไล่ไปพอจิตเรามีสมาธินะลมหายใจมันจะตื้นขึ้นมาเรื่อยๆตื้นนะมาอยู่ที่ตรงนี้สุดท้ายลมหายใจก็ระงับกลายเป็นแสงแต่ถ้าเราชำนาญนะเรากำหนดลงที่แสงเลยไม่ต้องกำหนดที่ลมหรือถ้าเราดูลมนะเราจะรู้สึกลมอยู่ที่จมูกนิดเดียวเองนะนั้นเราชำนาญแล้วแต่ถ้ายังไม่ชำนาญนะหายใจลึกๆไปนะหายใจยาวๆแต่ชำนาญเนี่ยมันลมอยู่ที่จมูกนิดเดียวนะเราก็ที่วางลมสว่างขึ้นมาเลยแล้วจิตใจก็ได้พักผ่อนสว่างแล้วก็มีสติกำกับไว้นะแล้วจิตมีความสุขมีปีตินะก็คอยรู้ตัวไปไม่ขาดสติเบอร์ 8ใช้ได้นะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากดีเบอร์ 8
ระหว่างวันตามรู้การเกิดดับของเวทนาและกิเลสที่จิตเห็นจิตไหลไปทางความคิดต่อมาเห็นตัวโทสะที่ผุดเห็นโทสะหายเห็นอะไรนะเห็นตัวโทสะที่ผุดขึ้นมาเห็นโทสะหายไปก่อนปรุงแต่งเห็นจิตสุขแล้วดับไปรู้สึกใจเป็นกลางเบาสบายในรูปแบบสวดมนต์สั้นๆแล้วนั่งสมาธิวันละ1 ชั่วโมงก่อนนอนทุกวันดีมากดูลมจิตถึงมีกำลังอย่างนี้นะดีดูลมหายใจระลึกพุทโธเมื่อจิตสงบตั้งมั่นแล้วรู้ตัวอยู่เฉยๆเหมือนจิตไปต่อไม่เป็นขอหลวงพ่อชี้แนะแนวทางค่ะจิตสงบตั้งมั่นให้มันสงบไปตอนที่จิตมันเริ่มถอนออกมานะรู้สึกลงไปรู้สึกความเปลี่ยนแปลงของจิตได้รู้ไปเลยถ้ารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของจิตไม่ได้นะรู้สึกที่ร่างกายลงไปเลยร่างกายนี้เป็นของถูกรู้ถูกดูร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราดูอย่างนี้ไปเลยนะต่อเข้าปัญญาไปเลยเบอร์ 8ทำได้ดีนะหลวงพ่อเห็นแล้วชอบไม่ได้ชอบตัวบุคคลนะชอบว่าตั้งอกตั้งใจปฏิบัตินะเบอร์ 7ต้องสู้นะใจเรายังฟุ้งเก่งแล้วไอ้นอนรู้ไอ้นี่รู้อะไรอย่างนี้ฟุ้งซ่านนะจิตต้องมีสมาธิแล้วพอรู้อันที่ 1ก็เห็นอันที่ 1เกิดดับรู้อันที่ 2อันที่ 2เกิดดับไม่ใช่จิตไม่ตั้งมั่นไอ้นี่รู้ไอ้นี่รู้ไอ้นี่รู้แป๊บเดียวมั่วเลยนะเพราะฉะนั้นจิตทำกรรมฐานแล้วจิตไหลไปคิดเรารู้จิตไปเพ่งเรารู้นะเบอร์ 7จิตจะได้มีแรงจะได้ตั้งมั่นเหมือนเบอร์ 2เหมือนเบอร์ 8อะไรเงี้ยในเบอร์ 2ตอนนี้ไปติดเพ่งแล้วนะวันนี้ตรวจกันบ้านให้เท่านี้นะตามเวลา1 ชั่วโมงอ่านกิเลสตัวเองให้ออกนะเราทุกคนมีกิเลสเท่านั้นแหละกิเลสคนทั่วไปนึกว่าเป็นศัตรูที่จริงกิเลสก็เป็นครูของเราได้ราคะเกิดเรารู้ราคะมันก็ดับให้ดูโทสะเกิดเรารู้ใช่ไหมโทสะมันก็ดับให้ดูโมหะมันหลงไปมันฟุ้งซ่านไปเรารู้ความหลงความฟุ้งซ่านก็ดับไปอะไรอย่างนี้ความลังเลสงสัยเกิดขึ้นเรารู้ไม่ต้องหาคำตอบนักปฏิบัติมาตายตรงความสงสัยเนี่ยสงสัยนะจะเที่ยวหาคำตอบนะตัวนั้นพลาดแล้วความสงสัยเกิดรู้ว่าสงสัยไปมันก็คือสภาวะอันหนึ่งเหมือนสภาวะอย่างอื่นนั่นแหละคอยรู้เท่าทันกิเลสของเราเองไปต่อไปเราก็จะรู้เลยว่าที่เราทำอะไรต่ออะไรอยู่เนี่ยบางทีทำไปเพราะกิเลสบงการนะเราคิดว่าเป็นกุศลนะแต่สิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่เป็นกิเลสนะอย่างบางคนเป็นหัวหน้าไปทอดผ้าป่าทอดกฐินอะไรเนี่ยนะคิดว่าได้บุญใหญ่นะลึกๆลงไปนะรู้สึกเท่มากเลยได้เป็นหัวหน้าไปทอดกฐินอย่างนี้นะอย่างเนี้ยไม่ฉลาดในจิตของตนฉลาดอะไรก็ไม่สำคัญเหมือนฉลาดในจิตของตนนะจะได้ไม่แพ้กิเลสงั้นเฝ้ารู้เฝ้าดูเฝ้าสังเกตทุกวันรักษาศีล 5ทำในรูปแบบสังเกตจิตใจของตัวเองไปแล้วการภาวนาจะไปได้เร็วโดยเฉพาะถ้าไม่ไปทำผิดเงื่อนไข5ข้อแรกนั้นนะมักน้อยสันโดษฝักใฝ่ในความวิเวกคือรู้จักปลีกตัวออกมาไม่คลุกคลีปรารภความเพียรเล่นเน็ตเนี่ยนะคลุกคลีนะไม่วิเวกนะเราบอกไม่ได้ยุ่งกับใครอยู่ในห้องคนเดียวนะแต่ใจนี่เที่ยวรอบโลกนะอันนั้นฟุ้งซ่านแล้วคิดถึงความตายชีวิตเราสั้นนะงั้นเราจะต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเราเงินทองเหรอเงินทองพอตายก็ต้องยกให้คนอื่นชื่อเสียงเดี๋ยวคนเขาก็ลืมครอบครัวเรา
เดี๋ยวมันก็ไปเป็นครอบครัวคนอื่นมีลูกนะลูกอยู่ในครอบครัวเราวันหนึ่งมันก็ไปมีครอบครัวของมันไม่ได้อยู่ในครอบครัวเราเนี่ยทุกอย่างในโลกนะไม่ใช่ของควรค่าที่จะยึดถือเลยเนี่ยเตือนตัวเองนะชีวิตนี้สั้นนักนะต้องแสวงหาสิ่งที่เป็นสาระแก่นสารที่แท้จริงให้ชีวิตเราให้ได้คือธรรมะเชิญกลับบ้านเห็นไหมเชิญกลับบ้านไม่ได้เชิญให้ไปปิกนิกนะ